เดียวก็ได้ถ้าพอรักก็เยอะเหรออ้าวพักที่น้ำตกลานลักนะครับครบ15 นาทีแล้วครับอ้าววิโรจน์ทำไมอยู่ข้างหลังเนี่ยเฮ้ยวิโรจน์ทำไมอยู่ข้างหลังเนี่ยอ๋อดูแลแล้วครับฝ่ายรักษาความปลอดภัยเช็คอินหน่อยเด้อเช็คอิน